4 คนมองกล้องนี้นะโอเคขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับสาวๆ FHM Black
งดข้าวกี่ปีถึงจะได้แบบนี้คะเนี่ยสวยมากๆนะคุณเดี๋ยวเราให้ทั้งสี่สาวแนะนำตัวดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะเมย์ค่ะเอ็มเซนเตอร์เล็กดอปี2002ค่ะขวัญใจดิฉันครับปรบมือหน่อยค่ะมาท่านที่2ค่ะ FPM เล็กดอ2011ค่ะนี่ท่านที่3ค่ะ เข้าฟ้า FPM ปีนี้แล้วท่านสุดท้ายค่ะ ค่ะอยู่ค่ะ FSM ตัวเลข2013นะคะ สุดยอดมากๆขอเสียงปรบมือดังให้กับเธอทั้ง4สาวอีกครั้งค่ะเจอนะคะความสนุกสนานและเต็มที่แบบนี้ได้ไหมคะเริ่มต่อไปกี่โมงคะคุณหลุย เวลา 20 นาฬิกาหรือว่า 2 ทุ่มตรงนั่นเองนะคะรอบหน้านะคะเรียกได้ว่าความเซ็กซี่ร้อนแรงนะคะแซ่บยิ่งกว่าเดิมอย่างแน่นอนเลยทีเดียวสำหรับท่านไหนที่ตอนนี้นะคะเมมโมรี่ก็เต็มแล้วนะคะให้เวลาไปซื้อค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในรอบเวลา 2 ทุ่มนั่นเองค่ะใช่แล้วเดี๋ยวเราช่วงนี้นะคะเราจะไปมีกิจกรรมนะบริเวณกลางค่ะเดี๋ยวไปเจอกันไปร่วมลุ้นกันเวลา 19:19 นาทีนั่นเองถูกต้องนะคะมาร่วมลุ้นกันดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลนะคะมูลค่าแล้วเกือบ3 ล้านบาทเลยทีเดียวใช่แล้วค่ะรอบนี้เราทั้ง6สาวลาไปก่อนเจอกัน